17 ปีก่อนจะมีคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยอันนี้ผมขออนุญาตตรงไปตรงมาแฟนเพลงหนังได้โกรธกันไหมตอนที่วงแยกกันอันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะเห็นรายการนี้เป็นรายการดนตรีแต่ขออนุญาตพูดผมว่ามันโดนเป็นคำถามที่โดนถามมานานว่าเมื่อไหร่พวกพี่จะกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งจนแฟนเพลงเขาเรียกว่าถอดใจไปแล้วอะการกลับมาของเราเนี่ยมันเป็นการกลับมาที่เป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยครั้งเนี้ยมันน่าจะเป็นครั้งที่สร้างปรากฏการณ์ที่ประทับใจมากๆให้กับแฟนเพลงมันจะเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาเพราะว่าจริงๆบอกว่าเราเล่นดนตรีกันมา20 กว่าปีผมว่าเรายังไม่เคยมีคอนเสิร์ตที่เราตั้งใจขนาดนี้มาก่อนฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวผมดูยาจกมากเลยพอผมแต่ง พอเห็นเสื้อผ้าเฮ้ยไม่มีใครบอกกูเลยกลับไปเปลี่ยนที่บ้านก่อนนะกลับไปเปลี่ยนที่บ้านก่อนดูดิผมเลยดูแบบไอ้นี่ไปเลยแต่อันนี้หมายถึงว่าอันนี้มันเป็นชุดคอนเซ็ปต์ที่จะอยู่ในคอนเสิร์ตไม่ใช่ครับเป็นแบบชุดโปรโมทชุดปกติฮะชุดที่บ้านใส่ชุดใส่อยู่บ้านสบายๆพี่กั้งขอบคุณนะเว้ยแต่นี่แบบกรี๊ดจริงนะครับอันนี้บอกความรู้สึกส่วนตัวก่อนอันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหมครับถ่ายแล้วครับถ่ายตั้งแต่พี่เดินเข้ามาแล้วครับอันนี้คืออะไรอ่ะเรามาวางไว้เพราะว่ามันคือรางวัลใช่ไหมรางวัลของกรุ๊ปทั้งหมดไม่ให้ออกเว้ยทำไมมันมีแค่นี่มีไม่ใช่เหรอโอ้ทั้งหมดนี่กลายเป็นพร็อพเข้าไปเลยทุกอย่างแต่เอามาไม่ครบเอามาครบปะอยู่ที่มึงอ่ะกูไม่ได้เอามากูลืมทำไมมึงไม่เอามากูมี4 อันกูก็นึกว่ามึงจะเอามาแสดงว่าอันนี้คือรางวัลตอนเป็นกู๊ดไรเดอร์ใช่ครับใช่ครับบ้านนี่จำอะไรบ้างอ่ะอันนี้แฟตแน่ๆแฟตแต่ว่าแฟตจะได้ปีไหนอะพี่บุกมีปี45 45คือชุดแรกเราเลยฮะชุดแรก Discovery 1ใช่ชุดแรกเราก็ได้ชุดแรกเรา40ชุดแรกเราได้วงยอดเยี่ยม43เพราะผมจำได้ว่าปี2000พอดีครับใช่ไหมครับพี่ออกปี2000พอดีครับอันนี้เป็นรางวัลจากแฟตใช่ได้รางวัลอะไรบ้างครับตอนทุกแขนงเนี่ยจำไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าได้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนอัลบั้ม The Lift อัลบั้มที่2ก็จะได้ค่อนข้างครบทุกแขนงครบอัลบั้มยอดเยี่ยมบันทึกศิลปินยอดเยี่ยมอัลบั้มยอดเยี่ยมบันทึกเสียงยอดเยี่ยมเพลงยอดเยี่ยมครับโอ้ประมาณนี้ฮะจริงเราต้องนับว่ากูฝากกี่อัลบั้ม2 อัลบั้ม2 ครึ่งครับเพราะมันจะมี Discovery 1 กับ 2ใช่ครับแล้วก็จะเป็น The Lift ใช่ฮะแล้วก็มีอัลบั้ม Remix ชื่อว่า Electric Eel ซึ่งมีเพลงใหม่แค่เพลงเดียวนอกนั้นเป็น Remix ทั้งอัลบั้มซึ่งอันนั้นจะถือว่าเป็นสตูดิโออัลบั้มไหมครับไม่ใช่จริงๆเป็น Remix อัลบั้มพร้อมกับ1เพลงใหม่ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นสตูดิโออัลบั้มจริงๆจะนับว่า2 ครึ่งเพราะว่า Discovery 1แล้วพอ2เนี่ยก็คือเพิ่มเพลงใช่ฮะเข้าไปใช่ครับอีเพลงหยุดนี่แหละใช่ใช่ไหมเห็นไหมยังเป็นเรียลเมื่อเช้าพยายามแล้วครับพยายามหาอัลบั้มอยู่ที่บ้านผมมีแน่ๆแต่ด้วยความแฮงหาไม่เจอเมื่อคืนโดนมอมมากกี่ปีแล้วครับสำหรับกู๊ดไรเดอร์กับการกลับมารวมกันในครั้งนี้มันห่างไปวง24-25 ปีครับแต่การที่ไม่รวมตัวกันเนี่ย17 ปีเต็ม17 ปีใช่อายุวงจริงๆคือ 7-8 ปีนะฮะใช่ครับแล้วทำไมถึงกลับมามีคอนเสิร์ตอีกครั้งผมเข้าประเด็นเลยได้ไหมผมอยากรู้จริงๆคือมันเป็นความจับพลัดจับผลูจริงฮะคือมันเป็นพรหมลิขิตจริงๆว่าผมนัดกินข้าวกับพี่ก้อซึ่งก็ไม่ได้เจอกันมานานมานั่งคุยกันเสร็จคุยไปคุยมาเราก็เลยถามกันถึงเรื่องว่าเฮ้ยก่อนกินข้าวเสร็จนะก่อนจะแยกย้ายกันไปครับสนใจทำกรุ๊ปไรเดอร์กันอีกสักรอบไหมก็จริงๆมันเคยมีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นสัก 4-5 ปีก่อนตอนช่วงก่อนโควิดนิดนึงใช่ไหมฮะแต่มันยังไม่เกิดขึ้น
พอมาครั้งนี้นั่งคุยกันไปคุยกันมาบอกว่าว่ะมันถึงเวลาที่เราต้องมารวมตัวกันเพราะเราไม่ได้รวมกันมานานมากๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นต้นเหตุของการเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับเหตุผลหมายถึงว่าเหตุผลที่อยากมารวมกันนะครับหมายถึงว่ากลับมาครั้งนี้คือเฉพาะกิจไหมครับกลับมาเพื่อเป็นบิ๊กแบงตุ้มแล้วโปรเจกต์ใครโปรเจกต์มันหรือกลับมาเพื่อทำเพลงของ Groove Rider อีกครั้งนึงอันนี้ยังไม่กล้าให้คำตอบเลยครับเพราะว่าแค่กลับมารวมกันเพื่อจะทำคอนเสิร์ตนี้มันก็ต้องรอมา17 ปีจังหวะมันได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยพร้อมพอดีผมคิดว่าด้วยประสบการณ์ของเราด้วยสิ่งต่างๆที่เราไปสะสมกันมาในทั้งอัลบั้มเดี่ยวของทุกคนพอมาถึงเวลาตรงนี้ผมว่ามันกลมกล่อมพอดีที่จะกลับมารวมกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมมองอย่างหนึ่งว่าในวันนี้เป็นวันที่Groove Riderเนี่ยมัน25 ปีมันคือเบญจเพสมันมาชัวร์ที่สุดแล้วมันแข็งแรงที่สุดมันคือผู้ชายที่พร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวผมว่าเวลานี้มันคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะกลับมารวมกันเพื่อเล่นคอนเสิร์ตให้กับแฟนเพลงและทำคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดที่เราเคยทำมาครับตอนที่คอนเสิร์ตรู้สึกวันแถลงข่าว Open House ป่ะครับของ Spicy List ป่ะพี่ก็ใช่ไหมครับที่เป็นการประกาศคอนเสิร์ตนี้ใช่ครับใช่ไหมครับคนลุกตื่นเต้นเหมือนกันอันนี้เป็นเดี๋ยวขึ้นบนหน้าจอให้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น Return of the Groove ใช่ครับคอนเสิร์ตนี้ผมเอาแบบแฟนตัวยงที่จะไปดูคอนเสิร์ตเลยคือมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเอาถามแบบเข้าเนื้อก่อน คือถ้าส่วนตัวผมเองบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาจะเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดของเราครับโปรดักชันแพงที่สุดของเราวิชวลดีที่สุดของเราระบบเสียงดีที่สุดของเราเพราะว่าจริงๆบอกว่าเราเล่นดนตรีกันมา20 กว่าปีผมว่าเรายังไม่เคยมีคอนเสิร์ตที่เราตั้งใจขนาดนี้มาก่อนเลยครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันโดนเป็นคำถามที่โดนถามมานานว่าเมื่อไหร่พวกพี่จะกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งจนแฟนเพลงเขาเรียกว่าถอดใจไปแล้วอ่ะเขาคิดว่าวันนี้มันจะไม่กลับมาอีกแล้วจริงใช่ไหมฮะจริงหลายคนจะเห็นพี่กั้งก็อยู่ในสตูเล่นของพี่กั้งไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ก้อก็จะทำงานของพี่ก้อไปพี่มาดก็ตีของพี่มาดไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็มีงานเดี่ยวของผมซึ่งเราก็มีโชว์กันสม่ำเสมอแล้วก็เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างแต่วันที่จะกลับมารวมตัวกันเนี่ยผมก็เองก็ไม่เคยคิดมันคือความที่เป็นพรหมลิขิตที่ได้ไปกินข้าวกันวันนั้นพิเศษมากๆคือเรียกได้ว่ามันเป็นปรากฏการณ์เลยก็ได้ว่าเฮ้ยปรากฏการณ์นี้เราไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นแฟนเพลงเองก็ไม่คิดไอ้วันที่เราปล่อยไอ้ตัวทีเซอร์ออกมาวันแรกในโซเชียลโอ้โหในโซเชียลทุกคนถล่มทลายแชร์กันออร์แกนิกกันแบบเยอะมากหลายพันแชร์แล้วก็มีเพื่อนโทรหาเยอะแฟนเพลง DM หาผมเต็มจนตอบไม่ทันนะว่าพี่จริงเหรอมันเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก้อยเองเหรอครับการกลับมาของคอนเสิร์ต Groove Rider ครั้งนี้มันน่าจะพิเศษยังไงทั้งสำหรับตัวพี่แล้วก็สำหรับแฟนๆของพี่ก้อด้วยคืออย่างที่ว่านะเราใช้คำว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะผมคิดว่ามันเป็นคำที่ถูกต้องที่สุดมันเป็นปรากฏการณ์จริงๆแล้วก็อย่าว่าแต่แฟนเพลงเองเลยพวกเราเองเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะสามารถที่จะกลับมารวมวงกันแล้วทำคอนเสิร์ตได้หรือเปล่ามันต้องรอทั้งหมด17 ปีด้วยกันเนี่ยซึ่งพอเราได้มีโอกาสกลับมาคุยกันกลับมาคิดว่าคอนเสิร์ตนี้มันสามารถจะเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำคอนเสิร์ตนี้ให้มันเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดคอนเสิร์ตหนึ่งของพวกเราเหมือนกันนะเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเราเป็นวง Groove Rider เนี่ยประมาณ8 ปีด้วยกันเนาะแต่ว่าเราห่างจากการเล่นดนตรีด้วยกันมาทั้งหมด17 ปีมันก็ใช้เวลาพอสมควรในการที่จะมานั่งคุยกันมาคุยกันซิว่าเราจะทำยังไงให้การกลับมาของเราเนี่ยมันเป็นการกลับมาที่เป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอเราได้มีโอกาสมานั่งคุยกันเราจะทำอะไรบ้างในคอนเสิร์ตนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยมันน่าจะเป็นครั้งที่สร้างปรากฏการณ์ที่ประทับใจมากๆให้กับแฟนเพลงใช้คำนี้ก็แล้วกันก่อนหน้านี้ไม่เคยคุยกันเลยเหรอครับว่าจะมีคอนเสิร์ตกลับมา มันต้องถึงเวลาตั้ง17 ปีมันต่างคนต่างมีงานนะบุรินทร์เขาก็ไปทำงานเขาผมก็มีงานของผมอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดก้างมากแต่ละคนก็มีชีวิตของตัวเองมีแนวทางของตัวเองไปต่างคนต่างทำอะไรต่างๆเนี่ยไปเยอะแล้วนะแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าถ้าวันนี้เราไม่ทำเนี่ยเราไม่รู้เราจะมีโอกาสจะทำกลับมาเป็น Groove Rider อีกหรือเปล่าในวันข้างหน้า
ผมรู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวันที่ควรจะทำมากที่สุดแล้วล่ะวันนี้ตอนนี้นะครับ17 ปีที่ผ่านมาพี่กั้งครับหลังจากที่แบบกูฟแยกย้ายเมื่อตอนประมาณสัก53ป่ะครับประกาศเป็นทางการน่าจะ53ป่ะประมาณปี2008มั้งใช่ไหม2007-2008โดยประมาณหลังจากนั้น17 ปีระหว่างทางครับพี่กั้งทำอะไรมาบ้างครับก็เจอน้องอยู่ตลอดเวลาเจอบ่อยพี่กั้งต้องบอกว่าเป็นผู้พระคุณนะสำหรับสถานที่ในการทำรายการนักผจญเพลงจริงๆถามเสมอเลยว่าเมื่อไหร่กรุ๊ปอยากจะใช่กลับมารวมตัวกันกลับมาเล่นคอนเสิร์ตกันกลับมาทำเพลงกันตลอดใช่ใช่มากเลยแต่หมายถึงว่าตัวพี่กั้งเองนอกจากทำกรุ๊ปสตูดิโออยู่แล้วหมายถึงในเรื่องของการทำเพลงงานดนตรีในระหว่าง17 ปีก่อนจะถึงวันเนี้ยพี่กั้งไปทำอะไรมาบ้างครับก็มีบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับแต่ก็ไม่เยอะก็มีเล่นกับน้องๆที่เป็นแบบแนวเพลงบรรเลงบ้างอะไรพวกนี้ก็ไปเรคคอร์ดิ้งให้กับศิลปินต่างๆบ้างนิดหน่อยไม่เยอะไปถึงขั้นไปเล่นจิปซี่แจ๊สเลยจิปซี่แจ๊สเล่นนู่นยันนี่เล่นแจ๊สเล่นอะไรกับน้องๆอะไรพวกนี้ครับแต่ก็ยังไม่ได้มีโปรเจกต์ใดๆที่เป็นจริงจังของพี่กั้งไม่มีเลยครับเพราะอะไรเนี่ยครับทั้งที่ความจริงคือเพราะความจริงพี่กั้งก็ใช้คำว่าเป็นหนึ่งในจอมยุทธของวงการเพลงบ้านเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะทำโปรเจกต์ขึ้นมาคือในระหว่าง17 ปีที่พี่กั้งบอกว่าไปแจมนิดๆหน่อยๆพี่ก็มีเป็น10โปรเจกต์เลยนะผมว่าพี่ก้างเขาทำกรุ๊ปสตูดิโอซึ่งเป็นสตูดิโอซ้อมที่อันดับ1ของประเทศใช่เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ต้องดิ้นรนอะไรทำอะไรแล้วเอาแค่10อินคัมอย่างเงี้ยใช่ฮะนอนใส่สูทแล้วก็กินทุกคอนเสิร์ตใหญ่ๆในประเทศไทยทั้งหมดต้องไปซ้อมที่นู่นหมดใช่ไหมฮะรายการซองโทเปียก็ต้องไปถ่ายที่นู่นใช่มันก็คิดทำนะครับแต่มันก็ยังไงดีอ่ะมันก็มีทิศทางของมันก็แบบไม่ลงตัวอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเอาวางไว้ก่อนดีกว่าแล้วทำไมการกลับมาของ Groove Rider ครั้งนี้ถึงตกลงที่จะกลับมามันก็คงเป็นจังหวะที่ทุกคนอย่างที่ก็บอกแหละครับว่าบุรินทร์บอกแล้วว่าช่วงเวลาที่ถึงเวลาของมันแล้วแหละว่าทุกคนก็ช่วงเวลาหนึ่งก็เริ่มมีอะไรที่ต้องมาคิดอะไรทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วแหละในช่วงเวลานี้เพราะหลังจากนี้ไปเราก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงแล้วก็ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็นี่ก็จะนี่ก็อายุจะ30เข้ามาแล้วจริงมีเหตุผลที่แท้จริงของก้างที่เขาไม่ได้ทำอะไรช่วง17 ปีเพราะว่าเขาไปเปลี่ยนชื่อมาจริงๆไปทำในชื่อเหรออันนี้เรื่องซีเรียสนะครับเขาไปเปลี่ยนชื่อมาแล้วหมอดูบอกว่าถ้าเขาเปลี่ยนชื่อเนี่ยเขาจะสบายไปทั้งชีวิตนั่งกินนอนได้แล้ววันนี้จริงว่าเขาก็เลยสบายนั่งกินนอนกินไม่ได้ติดเตียงใช่ไหมพี่เอาไปเปลี่ยนชื่อมาแล้วสบายจริงๆสบายมากๆเลยตอนนี้ไม่สบายเลยครับแต่พอเป็นกรูฟเนี่ยก็เลยไล่ให้ไปเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นชื่อเดิมแต่หมายถึงว่าพอมันเป็นกรูฟไรเดอร์พี่กั้งก็ผมว่าก็ชัดเจนที่จะไม่ได้ลังเลในการที่จะกลับมาไม่ลังเลเลยครับไม่ลังเลเพราะว่าสตูดิโอก็ยังกรูฟสตูดิโอทุกคนก็ถามอยู่นะเพลงมันก็ยังทำงานเราไปเดินห้างเราไปเที่ยวผับโอ้นักดนตรีทุกคนยังเล่นเพลงกรุ๊ปไรเดอร์อยู่เลยใช่โอ้อะไรแบบนี้แสดงว่าเพลงมันทำงานของมันอยู่นะไม่แต่กรุ๊ปไรเดอร์เป็นผมเหมือนที่พี่บอกผมว่ามันคือปรากฏการณ์ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตคือมันเหมือนวงดนตรีวงหนึ่งที่จริงๆอายุวงก็ไม่ได้ยาวมากผลงานก็ไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกันว่าแบบ2อัลบั้มผมว่าน้อยเลยอ่ะแต่ว่าเพลงแต่ละเพลงมันเหมือนที่พี่กั้งบอกมันยังคงทำงานอยู่แล้วหลายๆเพลงมันยังติดหูมาอยู่พี่บุรินทร์ไปเล่นที่ไหนก็ยังใช้เพลงกรุ๊ปแล้วคนก็ยังฮือฮาลุกเต้น engage ตลอดเวลามันปรากฏการณ์ไปนู่นไปนี่ได้ยินแต่เพลงพวกเราอยู่ตลอดเวลาเลยแล้ว25 ปี25เพลง25 ปี25เพลงนั่งนึกคิดในใจมันควรจะมีอะไรสักอย่างในอนาคตแน่นอนมันก็เกิดขึ้นจริงด้วยพี่มาศดีกว่าพี่มาศ17 ปีการกลับมาครั้งนี้มันมีความรู้สึกเปลี่ยนไปจากตอนที่เราทำ Groove Rider ในตอนแรกไหมครับก็แน่นอนครับว่ามัน25 ปีก็ที่ผ่านมาและณวินาทีตรงนี้เราก็แบบแน่นอนทุกคนก็โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมกับผลงานของแต่ละคนที่แยกย้ายกันไปทำด้วยสะสมประสบการณ์มาแล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดีจังหวะที่ดีเวลาที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องกลับมา
กลมเกลียวกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผม พี่มาดไปทำอะไรมาบ้างครับ17 ปีที่หายไปก็ยังเล่นให้กับศิลปินหลายๆคนครับ POP Today แล้วก็ เล่นกับผมอยู่พักใหญ่ๆเลยใช่แล้วก็ทำเบื้องหลังให้หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม17 ปีก่อนจะมีคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยได้คุยกันบ้างไหมครับสำหรับ Groove Rider หมายถึงว่าได้มีการคอนเน็กกันไหมติดต่อกันไหมคุยกันไหมหรืออันนี้ผมขออนุญาตตรงไปตรงมาแฟนเพลงเราได้โกรธกันไหมในตอนที่วงแยกกันคือในอัลบั้มแรกอัลบั้มเดี่ยวของผมเนี่ยพี่ก้อก็เขียน2 เพลงครับพี่ก้างเขียนเพลงเกือบนะฮะพี่มาดแล้วก็พี่ก้างก็ทัวร์กับผมในช่วงของ Gran Turismo ครับนะครับก็ยังเจอกันอยู่พี่ก็มีอัลบั้มเดี่ยวของแกเองบอกว่าเราไม่เคยโกรธกันแล้วเราไม่เคยมีคำว่าเขาเรียกว่าวงแตกเพราะว่าอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่ตลกมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ยังงงกันถึงทุกวันนี้ว่าพวกเรายังไม่รู้เลยว่าเราแยกกันทำไมเพราะอะไรแยกกันทำไมใช่แต่คือหมายถึงว่าพอแยกกันไปอัลบั้มเดียวพี่บุพี่ทุกท่านก็ยังมาช่วยกันอยู่ดีก็ยังช่วยอยู่ฮะแล้วแยกกันทำไมถามพี่ก้อดีกว่าในฐานะเป็นผู้ก่อร่างสร้าง Groove Rider ขึ้นมาแยกกันทำไมครับตอนนั้นครับจริงๆเราก็มานั่งคุยกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อ17 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็จำได้คล้ายๆคลับคาประมาณว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นบุรินทร์ก็ขอพ่อแม่มานะขอพ่อแม่มาเพื่อมาทำโปรเจกต์ Groove Rider ด้วยกันเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ต้องกลับไปทำงานที่บ้านนะ Family Business ของเขาอะไรเงี้ยก็จำได้ว่าเหมือนกับว่ามันก็คงจะถึงเวลาแล้วมั้งช่วงนั้นที่บุรินทร์จะต้องกลับไปทำ Family Business อะไรเงี้ยซึ่งพวกเราทุกคนก็ยอมรับกันโดยปริยายแหละว่ามันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแยกกันแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าจำได้ครับคล้ายครับคาว่ามันอาจจะเริ่มจากตรงนั้นประมาณส่วนหนึ่งอย่างนั้นแล้วผมว่ามันเป็นชื่อคอนเสิร์ตอาถรรพ์อีกอันหนึ่ง Last Call for GR 007คอนเสิร์ตสุดท้ายของเราคือมันจะเป็นเครื่องบินที่มันจะออกยานอวกาศที่มันจะออกไปแล้วก็เรียกครั้งสุดท้ายก่อนจะออกไปนอกโลกคือผมว่าด้วยชื่อมันเป็นอาถรรพ์วงนี้เขาเชื่อในความหมู่เยอะนะพี่กั้งก็เปลี่ยนชื่ออะไรไม่เชื่อแล้วตอนนี้ไม่เชื่อแต่แสดงว่าก็คือหมายถึงว่าคือตอนนั้นเนี่ยพอมานั่งคิดพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบเหมือนภารกิจส่วนตัวของพี่บุของอะไรหลายท่านมันเลยเดินต่อกันคลุกคลักอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็พอถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่า ต่างคนก็ต่างเหมือนกับไปมีโปรเจกต์ของตัวเองที่จะทำละบุรินทร์ตอนนั้นก็เตรียมตัวอัลบั้มเดี่ยวแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วทำอะไรคุณออกก่อนโปรเจกต์อะไรคุณออกคนแรกเลยคุณออกคนแรกแล้วพี่ก้างออกคนที่2ไม่แต่อัลบั้มเดี่ยวผมเนี่ยผมออกตั้งแต่ก่อนที่จะทำ Groove Rider อัลบั้ม The Lift แล้วแล้วก็มีอัลบั้มต่ออะไรมันมีโปรเจกต์อะไรต่ออะไรที่มันตามมาเรื่อยๆแล้วตอนนั้นก็เหมือนกับเราก็ยอมรับกันโดยปริยายแล้วล่ะว่าโอเคถึงเวลาที่เราจะพอแล้วเราจะหยุดละแล้วก็ต่างคนก็ให้เวลาต่างคนไปทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำหรือจะต้องทำอะไรก็ว่ากันไปตัวพี่ก็เสียดายไหมครับวันที่กับโปรเจกต์โคตรเท่เลยนะพี่ Groove Rider ผมใช้คำว่าในยุคที่ผมเป็นวัยรุ่นตอนนั้นผมยังเรียนหนังสืออยู่ตอนที่ Groove Rider ผมใช้คำว่าวงเนี้ยผมคือใช้ว่าเพลงไฮโซอันนี้ผมจำตัวเองได้ผมใช้ว่าเพลงไฮโซเพราะดนตรีมันเท่หมายถึงว่าเวลาเราฟังเราจะรู้สึกดูหรูหราขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าส่วนตัวผมนะผมก็พูดตามตรงว่าผมเสียดายมากเพราะว่ามันเป็นวงที่ผมสร้างขึ้นมานะแล้วเป็นวงที่ผมสร้างขึ้นมาจากความฝันของผมอ่ะใช้คำนี้ก็แล้วกันแล้วก็ใช้เวลาในการหาสมาชิกหาเจอก้างเจอบุรินทร์แล้วพอมาทำด้วยกันแล้วเนี่ยGroove Rider เนี่ยสำหรับผมนะมันเป็นลูกรักของผมที่ผมสร้างมันขึ้นมาแล้วผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เพื่อนอีก3คนมาร่วมทำความฝันนี้ด้วยกันแล้วก็ร่วมเดินไปด้วยกันแล้วก็ปรากฏว่ามันก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าตัวผมเองเนี่ยผมจะอยู่ในวงการมาเกือบ30 ปีทำโปรเจกต์เยอะแยะเนี่ยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโปรเจกต์ Groove Rider ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็นไฮไลท์โปรเจกต์หนึ่งของไม่น่าจะเป็นแค่ของผมหรอกของพวกเราทุกคนนะครับในชีวิตการเป็น
ศิลปินอาชีพก็ว่าได้ อืม จริงๆตอนนั้นก็พูดจริงๆก็เสียใจนะครับ เสียใจแล้วก็ทำใจอยู่สักพักใหญ่ๆเหมือนกันว่ามันต้องพอแล้วมันต้องหยุดแล้วอะไรเงี้ย ตัวพี่มาศนอยไหมครับ ตอนที่วงมันจะต้องแยกหรือว่า ก็คิดอยู่แล้วว่ามันถึงเวลาของมันตอนนั้น ถึงเวลาที่มันตรงนั้นที่มันอิ่มตัว ทุกคนก็มีโปรเจกต์พี่ก้อก็ต้องทำให้กับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ แล้วก็ณเวลาตรงนั้นก็บุรินทร์ก็อาจจะต้องทำอัลบั้มเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผม พี่บุ ครับ การเดินทางตอนที่ Ghost Rider แยกย้าย ครับ แล้วพี่บุออกอัลบั้มเดี่ยวที่เป็น Gran Turismo ครับ ใช่ไหมครับ มันแตกต่างมันมีความรู้สึกแบบไหน หมายถึงว่าเสียดายในความเป็นกรูฟไหมหรือว่ามันถึงเวลาที่ฉันจะต้องเดินแล้วอะไรอย่าง คื เงี้ อย อย่างที่บอกเล่าให้ฟังหลาย ๆ รายการด้วยเองก็ตามบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่มันเป็นปรากฏการณ์อีกแล้วที่แปลกไม่เหมือนกับวงอื่นวงอื่นส่วนใหญ่โปรเจกต์แรกของวงเมื่อวงแยกกันนักร้องจะออกโปรเจกต์ก่อนคนแรก ของผมนี่จะเป็นของกรุ๊ปนี่จะเป็นพี่ก้อออกและพี่ก้างออก ครับ ผมเป็นคนที่ออกคนที่สาม ครับ แต่บอกว่าวันที่ผมออกเนี่ยบอกว่าความรู้สึกในการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นแค่ฟรอนต์แมน ครับ ใช่ไหมฮะพอมาไปทำโปรเจกต์โซโล่เนี่ยมันต้องครอบคลุมทุกอย่าง มันต้องดูทุกอย่างต้องเป็นโปรดิวเซอร์เองต้องมาหาคนมาช่วยเขียนเพลงให้ทำดนตรี หรือว่าแม้แต่เซตทีมทั้งหมดคนมิกคนมาสเตอริงทุกๆอย่าง แล้วจากการที่การทำงาน4คนบนเวทีเนี่ยมันกลายเป็นการทำงานคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียใหม่ๆก็รู้สึกเคว้งคว้างรู้สึกอ้างว้างหน่อยว่าเฮ้ยจากที่เมื่อก่อนมันทำการเป็นวงมาทำคนเดียวเนี่ยมันก็เลยทำให้สอนผมว่าการทำคนเดียวเนี่ยคุณต้องเก่งครบด้านคุณต้องรู้ให้ครบได้จริงๆหน้างานคุณต้องได้มันก็สอนให้ผมมีวันนี้นะครับว่าถึงหน้างานปุ๊บผมรู้วิธีการทำงานแล้วทำยังไงพอมาทำมาตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทำอัลบั้มแต่ก็ทำงานน้อยอยู่ดีนะฮะ ครับ 14 ปีหรือ13 ปีของผมมีแค่2 อัลบั้มเหมือนกัน เป็นแบบเป็นศิลปินที่แบบว่าผลงานผมใช้คำว่า rare item มากๆนะ คือมันไม่ใช่ว่าเราหายไปด้วย1ชุดของเรามันอยู่ได้7 ปีทุกๆชุดเลยใช่ไหมฮะคืออย่างที่บอกเนี่ยทำตั้งแต่ Groove Rider มาเรามีทั้งหมดผม4 ชุดครึ่งของผม ครับ 4 ชุดครึ่งผมอยู่มา25 ปีโดยที่ผมไม่ได้หายไปไหนเลยผมก็มีโชว์อยู่สม่ำเสมอปีละ100 กว่าโชว์200 โชว์ซึ่งมันก็บอกว่ามันก็สอนให้ผมมีวันนี้ว่าพอเราเป็นโซโล่อาร์ติสต์เนี่ย1คุณต้องอยู่หน้างานคุณต้องครอบเขาเรียกว่าเทคแคร์คนได้ทั้งหมด ครับ ทุกหย่อมย่าทุกเพศทุกวัยไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนสถานการณ์เปลี่ยนไปยังไงคุณต้องครอบคลุมหน้างานให้ได้หมดมันก็ทำให้ผมมีวันนี้แล้วก็บอกว่ามันก็ทำให้ผมแกร่งขึ้นใช่ครับ แล้วพอวันนี้ที่จะกลับมาแล้วจะมีคอนเสิร์ตกันนะครับพี่บุมันความรู้สึกในการได้กลับมาเล่นด้วยกัน หรือความรู้สึกในการที่จะต้องโชว์เนี่ย ครับ มันจะแตกต่างจากที่เป็นบูรินแอนด์โซสมิธหรือใดๆขนาดไหน มันแตกต่างแน่นอนครับเพราะว่านี่คือวงนี่คือเขาเรียกว่าพลังของคน4 คนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างมันจะถูกเขาเรียกว่าถูกแบ่งปันให้ไปเป็นพลังของวงซึ่งผมมองว่ามันแข็งแกร่งกว่าการเป็นของบูรินแอนด์โซสมิธแน่นอนบูรินเนี่ยคือคนเดียวแต่นี่คือพลังของวงซึ่งมันไม่ได้รวมตัวกันมา17 ปีเต็มๆมันคือพลังแห่งความคิดถึงพลังแห่งความอัดอั้นที่อยากจะปลดปล่อยพลังนี้ออกมากี่รอบครับ รอบเดียวครับรอบเดียวเท่านั้นครับ รอบเดียว เท่านั้นครับ12 กรกฎาคม 12 กรกฎาคม Impact ซึ่ง Arena ตอนนี้ขายบัตรแล้ว ขายบัตรแล้ว เรียบร้อย ใช่ครับ ถ้าผมจำไม่ผิด 1,800 ไปจนถึง 10,000 ใช่ครับ นะครับ 10,000 เนี่ยจะเป็น VVIP ใช่ครับ นะครับเราจะอุ้มคุณขึ้นไปบนที่นั่งขี่เขา ซึ่งตอนนี้ VIP เต็มแล้ว เต็มแล้วเหรอ เต็มแล้วตัว VIP 8,000 ก็เหลือติดเดียวแล้วเกือบจะเต็มแล้วฮะ ผมถามให้คนอิจฉาเล่นๆได้ไหม VVIP มันคือนอกจากมันใกล้แล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรอ่ะพี่บุครับพี่ก้อครับ เขาได้เห็นพี่ก้อนชัดๆครับ เกือบจะเล่นอย่างอื่นแล้ว ได้ออกเดทกับพี่ ได้เอาเด็กกับพี่มาศ คือจริงๆมันจะมีแพ็กเกจของ VVIP กับ VIP ว่าจะมีพวกของที่ระลึกที่เราไม่ได้ขายที่ไหน ให้พิเศษเฉพาะบัตรเหล่านี้เท่านั้นนะใช่ครับใช่ครับ เมื่อกี้พี่บุบอกไปแล้วว่าคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยเรื่อง quality เรื่อง production อ่ะมันคือน่าจะ the best ที่สุดเท่าที่ Groove Rider เคยทำคอนเสิร์ต แน่นอนเลยครับ the best ที่สุดครับ เพเพลงล่ะครับในคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมันเอาละ
2 อัลบั้มครึ่งอ่ะมันก็เดากันได้อยู่แหละประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านอกจากเพลงฮิตแล้วเนี่ยครับหมายถึงซาวด์ใหม่ๆหรือจะมีการเรียบเรียงอะไรใหม่ๆขนาดไหนฮะใหม่ทุกอย่างแต่ก็บอกว่ามันจะมีกลิ่นของความเป็นกรุ๊ปไรเดอร์ที่เป็นอย่างที่คุณคิดถึงกันอยู่ทั้งหมดเพลงได้ยินทุกเพลงแน่นอนได้ยินทุกเพลงแน่นอนแต่จะสั้นจะยาวจะมากจะน้อยก็เดี๋ยวไปดูวันจริงว่าจะเป็นยังไงแสดงว่าก็ทุกเพลงทุกเพลงของกรุ๊ปทุกเพลงของกรุ๊ปน่าจะได้ยินหมดครบได้ยินครบครับได้ยินครบเพลงเดี่ยวพี่บุจะมีไหมมีครับเพลงเดี่ยวพี่ก้อมีไหมฮะมีครับโซโล่อัลบั้มของเพลงอื่นๆที่พี่มาดเคยทำหรือพี่กั้งเคยทำมีไหมฮะก็น่าจะมีก็อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีตอนนี้ยังก็คือตอนนี้เรากำลังคัดเพลงน่าจะเป็นเพลงที่ดีที่สุดของแต่ละคนแล้วก็แขกรับเชิญด้วยแขกรับเชิญเพราะจริงๆผมว่าเราอะทำซองลิสต์กันมาไฟนอลมาหลายรอบแล้วพอเวลาผ่านไป2 อาทิตย์เราก็กลับมาแก้ใหม่เพื่อให้มันดีที่สุดซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลังจากอันนี้ผมจะนัดคุยซองลิสต์กันต่ออีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำไงให้มัน elevate ให้มันสนุกที่สุดทุกๆวินาทีที่คุณอยู่กับพวกเราคือตั้งแต่วิแรกใช่เอาให้สุดใช่ครับเอาให้กราฟไม่ตกใช่ครับคือแล้วผมว่าความครบรสมันต้องมีทุกอย่างมันต้องมีทั้งความสนุกความมันสุดๆความซึ้งความรักความตลกความเสื่อมทุกอย่างที่มันเป็นความเสื่อมชอบจริงๆนี่มัน DNA ของกรุ๊ปไรเดอร์เลยฮะลองนึกถึงเพลงฮอร์โมนนี่ฮะคิดถึงหน้าพ่อแม่ของเธอไว้ในมุมมองของเราเรียกอย่างนี้มันคือความเสื่อมแต่มันไม่ใช่เสื่อมโทรมหรืออะไรมันคือความเสื่อมแบบนักดนตรีเรียกอ่ะมันเป็นความแสบความอะไรที่เราเรียกว่าเราใส่มุกตลกแบบดาร์กเข้ามาอยู่ในเพลงเราเลยเรียกมันว่าเสื่อมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความเสื่อมแบบนั้นใช่แล้วแขกรับเชิญอ่ะพี่แขกรับเชิญกรุ๊ปจะเป็นใครอ่ะนึกไม่ออกมีใครบ้างผมส่วนตัวนะฮะคือจริงๆก็นั่งคุยกันหมดว่าคนที่ DNA ตรงกับเราคนที่เวลาแฟนเพลงเรามาดูอ่ะแล้วเขาจะสนุกไปได้ทุกวินาทีมันจะมีใครบ้างโหเลือกยากมากตอนแรกเลือกยากมากๆเลยสุดท้ายแอบบอกรายการนี้รายการแรกเลยฮะโอ้ครับคนแรกต้องมีอาจารย์ผมเลยก็คือพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับคนที่2ก็คือโจอี้บอยพี่โจใช่พี่โจต้องมาเพราะว่าผมคิดว่าแฟนเบเกอรี่ทุกๆคนที่เติบโตมากับเบเกอรี่ทุกคนเจอพี่ป๊อตเจอกรุ๊ปไรเดอร์เจอโจอี้บอย3 คนนี้ผมคิดว่าคุณเต็มอิ่มกับไม่ว่าจะเป็นเพลงอัลเทอร์เนทีฟเพลงดิสโก้หรือว่าเพลงฮิปฮอปมีทุกรสพี่ป๊อตมาพี่โจโจอี้บอยมาใช่ครับใครฮะมีพาร์กินสันคือวงที่เราภูมิใจเป็นวงโซรุ่นใหม่ที่เราภูมิใจก็เป็นวงที่อยู่ในค่าย Spicy Dish ด้วยผมเป็นคนไปเจอเขาที่เขาเล่นกลางคืนอยู่แล้วผมก็บอกว่าผมไม่บอกพี่เต้งเลยว่าพี่เต้งต้องเอาวงนี้บรรจุวงนี้เป็นวงโซที่ดีมากแล้วเขาจะเป็นวงที่ดังมากๆในอนาคตผมเจอเขาทุกครั้งผมต้องไปแจมกับเขาในคอนเสิร์ตผมเองตอนดิสโก้อินทัสซิโร่ผมก็เชิญเขามาเป็นครั้งนี้เป็นกรุ๊ปไรเดอร์ก็ต้องเป็นเขาอีกเพราะว่าวงโซรุ่นใหม่ที่ดีที่สุดคือเขาแต่เขาจะมาในมุมมองที่ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์ใช่ครับเซอร์ไพรส์มากๆด้วยแค่ทุกวันนี้ผมเห็นพี่โตทำคอนเทนต์ผมก็เซอร์ไพรส์เยอะวันนั้นจะเซอร์ไพรส์กว่านั้นอีกอ่ะน่าจะมีอะไรดักๆนะมีพาร์กินสันมีไหมฮะมีอีกคนหนึ่งครับเป็นตัวซีเคร็ตร่างทองของเราแต่คนนี้เราขอไม่บอกดีกว่าเก็บไปดูวันจริงอ๋อเหรอฮะคนนี้จะผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นคนที่คุณจะตกใจที่สุดเลยเฮ้ยร่างทองฮะแสดงว่าในคอนเสิร์ตกรุ๊ปเนี่ยก็จะมีทั้งเพลงที่คุณคิดถึงกันแน่นอนนะครับมีโชว์ที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ดูในรูปแบบของ Groove Rider ก็จะมีแบบนี้ด้วยใช่ครับเพลงที่คุณไม่ได้ยินมานานมากๆเราก็จะเอากลับมาให้คุณได้รู้สึกว่าโอ้โหเพลงนี้มันเคยอยู่ในความทรงจำของชีวิตฉันน่ะในวันนั้นที่อยู่ตรงนี้เป็นตรงนี้แล้วมันได้ยินเพลงนี้กลับมามันจะ bring back memory ตรงนั้นอยากให้คนดูได้อะไรกลับไปครับหมายถึงในคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมอยากให้แฟนเพลงของเราเนี่ยกลับไปด้วยความสุขความอิ่มและความหายคิดถึงแล้วก็ความรู้สึกที่ว่าคุ้มค่ากับการที่มาดู Groove Rider ในรอบ17 ปีนี่คือเป้าหมายหลักเลยคืออยากให้เขากลับไปด้วยความสุขด้วยรอยยิ้มด้วยความหายคิดถึงเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์พวกเราเองเนี่ยเราก็คือพูดตรงๆนะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ Groove Rider อีกหรือเปล่า
อาจจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของพวกเราก็ได้ในที่จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในนาม Groove Rider เนี่ยเพราะฉะนั้นเราอยากทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราด้วยแล้วก็อยู่ในความทรงจำของแฟนเพลงของพวกเราทุกๆคนไปตลอดชีวิตด้วยพี่กั้งครับคอนเสิร์ตนี้อยากจะไปซัดอะไรบนเวทีครับแล้วอยากให้คนดูได้อะไรครับ คือก็เพลงทุกเพลงนะครับที่บอกว่าจะต้องได้ฟังทุกเพลงแฟนเพลงก็จะได้ทุกช่วงเวลาที่เติบโตมากับพวกเรามาร้องเพลงด้วยกันก็เรียกว่าไงกระสันเนี่ยคนดูก็กระสันคนเล่นก็กระสันเนี่ยความกระสันมารวมกันเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหคูณร้อยสนุกแน่นอนฮะทุกคนจะได้รับความสุขความประทับใจความซึ้งความทรงจำด้วยกันแน่นอนครับในตรงนั้นพี่มาศครับตอนนี้เราเริ่มซ้อมกันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอางี้ดีกว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่มาศ 50%ได้ครับซ้อมกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับอ๋อเริ่มซ้อมกันตั้งแต่ปลายปีแล้วอะครับซึ่งเดี๋ยวกว่าจะถึงวันคอนเสิร์ตน่าจะเกิน100แน่นอนครับ ผมอยากถามแบบนี้ครับในมุมมองของอาจจะผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นน้องๆแล้วกันน้องๆที่อาจจะเติบโตขึ้นมาผมเชื่อว่าเขาอาจจะได้ฟังเพลง Groove Rider แน่ๆแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้แบบเคยสัมผัสกับบรรยากาศ Groove Rider อะไรอย่างเงี้ยครับคือต้องเท้าความกันนิดนึงว่าทำไมตอนแรกพี่ก้อถึงอยากจะทำวงดนตรีที่เป็นแนวดิสโก้โซลฟังก์ขึ้นมาครับสำหรับ Groove Rider ตอนนั้นมันเกิดไอเดียอะไรในมุมมองของพี่ก้อคือความฝันนี้มันเป็นความฝันที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นนักเรียนดนตรีแล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยกว่าจะทำความฝันนี้ให้เป็นจริงได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของแนวดิสโก้ฟังก์ที่เราเล่นเนี่ยก็คือเวลาที่เราได้ยินดนตรีแนวนี้เราจะนั่งฟังแบบนี้ไม่ได้เราจะต้องแบบมีโยกหน่อยมันมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่ทำกับร่างกายของคนเรานะครับทุกคนนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่พิเศษมากแล้วก็ผมคิดว่าวงอย่าง Groove Rider เนี่ยปัจจุบันเมืองไทยก็ยังไม่มีวงแบบ Groove Rider นะถ้าลองคิดดูดีๆว่าวงไหนเป็นวงที่เล่นแนวดิสโก้ฟังก์แบบ Groove Rider เราก็ยังเป็นแค่วงเดียวของประเทศนี้อยู่ดีนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันผมรู้สึกว่าถึงแม้เราจะอยู่ด้วยกันแค่ 8-9 ปีเนี่ย8ปีโดยประมาณเนี่ยแต่ว่าเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันและใช้เวลาทำวงนี้ใช้เวลาทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันกว่าจะทำให้มันสำเร็จเนี่ยเราใช้พลังงานไปเยอะมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าตะกี้ถามว่ามีน้องๆหลายคนที่ยังไม่เคยดูคอนเสิร์ต Groove Rider ครับในยุคนั้นเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าทุกๆ3 เดือนเนี่ยเราจะกลับมาทำกันบ้านกันทุกครั้งทำยังไงให้โชว์ของเรามันดีขึ้นอีกทำยังไงให้โชว์ของเรามันดีขึ้นกว่าเดิมสนุกกว่าเดิมเจ๋งกว่าเดิมเราทำแบบนี้มาหลายปีตลอดเวลาเลยที่เราเป็นศิลปินในนาม Groove Rider เนี่ยเรา develop งานของเรา develop โชว์ของเรามาตลอดมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยทุกคนถึงอยากมาดูคอนเสิร์ต Groove Rider ครับทุกคนไปดูคอนเสิร์ต Groove Rider แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันใช่มันสดใหม่ตลอดแล้วมันเป็นอะไรที่พิเศษแล้วเวลาที่เราเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ย4 คนเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่คือเราอยู่ด้วยกันเราเล่นดนตรีด้วยกันหลายปีจนเคมีหรือ chemistry ของเราเนี่ยมันกลมกลืนมันไม่ใช่คน4 คนแล้วมันเป็นวงเดียวที่มีคน4 คนเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนและทุกคนมีหน้าที่มีบทบาทมีอะไรทุกอย่างที่เราเซตขึ้นมาหมดนะครับเพราะฉะนั้นโชว์ของ Groove Rider มันเลยเป็นโชว์ที่พิเศษเวลาที่เราเล่นดนตรีด้วยกัน4 คนเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ผมไม่สามารถพูดได้ด้วยคำพูดแต่ผมรู้สึกเองได้ว่ามันพิเศษอ่ะแล้วผมเล่นดนตรีมาตลอดชีวิตเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพวกเรา4 คนเวลาเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ยมันผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนแล้วมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกันแล้วผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็อยากจะทำตรงเนี้ย17 ปีเนี่ยผมก็ยอมรับว่าผมคิดถึงสิ่งที่ผมตัดสินใจคุยกับบุรีแล้วบอกว่าเรากลับมาเล่นดนตรีด้วยกันสักครั้งนึงก็เพราะว่าผมคิดถึงความรู้สึกแบบนี้แหละความรู้สึกของการที่พวกเรา4 คนอยู่บนเวทีด้วยกันแล้วเล่นดนตรีด้วยกันแล้วมันเป็น magic moment นะใช้คำนี้ก็ว่าได้ทุกครั้งที่เราเล่นดนตรีด้วยกันมันเป็น magic moment ทุกครั้ง
แล้วเราก็อยากให้แฟนเพลงของเราหรือแม้แต่คนเด็กๆที่ยังไม่เคยดู Groove Rider เนี่ยได้มาสัมผัสตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมันกว่าที่คุณฟังใน Spotify ดีกว่าเพลงที่คุณเคยฟังในพวกสตรีมมิ่งต่างๆคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเพราะว่าจริงๆบอกวงอย่างดิสโก้วงฟังก์วงโซเนี่ยดูสดมันคนละอรรถรสกับการฟังในสตรีมมิ่งเลยหรือว่าซีดีหรือว่าแผ่นเสียงเองก็ตามอย่างนั้นมันทื่อๆมันอยู่ตรงนั้นแค่นั้นผมว่าการมาเห็นภาพองค์รวมไม่ว่าจะโชว์ของเราเพลงของเราวิธีการอิมโพรไวส์ของแต่ละคนทุกคนทุกอย่างมันคือความสดความใหม่มันคือปรากฏการณ์ที่มันถูกเปลี่ยนไปทุกๆครั้งที่เราเล่นเมื่อก่อนตอนช่วงที่ยังทำกรูฟกันอยู่ครับแบบเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคอนเสิร์ตของกรูฟตอนนั้นเยอะมากใช่ไหมปีหนึ่ง300 กว่าโชว์ผมว่าคือแทบจะเอาเฉลี่ยก็คือมีโชว์แทบจะทุกวันใช่ครับอย่างปีใหม่จำได้เลยวันที่31เรามีเยอะที่สุดคือ5งานเริ่มตั้งแต่6 โมงเย็นกลับบ้านตอนตี 5ฮะใช่ครับใช่ครับแต่อย่างที่พี่ก้อบอกเอาจริงๆเพราะว่าเวลาที่ผมจะทำคอนเทนต์อ่ะพอเวลาแบบเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์ดิสโก้ว่ะเดี๋ยวเราทำคอนเสิร์ตดิสโก้นึกวงไหนไม่ออกจริงๆนะเมืองไทยก็จะนึกถึงพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างตอนที่ผมทำปีที่เราผมทำสกูตเตอร์เฟสอย่างเงี้ยก็มีธีมเป็นดิสโก้ก็ต้องเชิญพี่บุไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้จริงๆซึ่งเวลาไปอยู่ในคอนเสิร์ตของดิสโก้มันจะแอมเบียนต์ต่างเลยใช่ไหมครับคือผมอยากจะนิยาม Groove Rider เราไม่ได้เป็นดิสโก้แบบยุค 70 สักทีเดียวเราเป็นดิสโก้ฟังก์แบบ Groove Rider อ่ะเรามี identity ของเราถึงแม้เราจะเล่นแนวดิสโก้ฟังก์แต่มันไม่ใช่เป็นวงย้อนยุคแบบเฉยๆอะไรเงี้ยขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันเรามีทั้ง acid jazz เข้ามาผสมเรามีทั้งเครื่องดนตรีของความเป็นแจ๊สเข้ามาผสมเรามีความเป็นโซลเข้ามาผสมเพราะฉะนั้นมันคือดิสโก้ในมุมมองปัจจุบันและอนาคตใช่ครับวันนั้นตอนเริ่มโปรเจกต์ Groove Rider ในไอเดียของพี่ก้อทำไมสุดท้ายที่ตกผลึกแล้วอะทำไมถึงกลายเป็นพี่กั้งพี่มาศพี่บุรินทร์ทำไมถึงกลายมาเป็น4ท่านนี้มันมีเคมีอะไรที่มันลงตัวให้เป็น Groove Rider จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำโปรเจกต์นี้คนเดียวอยู่แล้วผมชอบที่จะทำโปรเจกต์แบบกับเพื่อนๆกับคนที่เรารู้จักกับคนที่เราอยากจะเล่นดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็ชวนมาศมาก่อนคนแรกเลยเพราะมาศกับผมนี่เราเล่นดนตรีด้วยกันมาจนเบสกับกลองอ่ะมันกลายเป็นคู่ขากันไปเรียบร้อยแล้วอ่ะนะครับส่วนกั้งเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นนักดนตรีแจ๊สมาก่อนนะซึ่งนักดนตรีแจ๊สเนี่ยก็จะมีฟีลของนักดนตรีแจ๊สมันจะต่างกับฟีลของนักดนตรีแนวร็อกอย่างสิ้นเชิงเลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าอยากได้มือกีตาร์ที่มีพื้นฐานของแจ๊สเนี่ยมามันจะมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนคนอื่นเขาอ่ะนะส่วนบุรินทร์เนี่ยผมได้ยินเสียงร้องเขาครั้งแรกผมก็รู้เลยว่าคนแบบนี้หาไม่ได้แต่พี่บุรินทร์ตอนแรกไม่ได้เรียนไม่ได้มาสายดนตรีเลยไม่ได้มาเลยครับถูกไหมครับแล้วไปเจอกันได้ยังไงฮะขออนุญาตคือผมรู้จักพี่ชายเขาก่อนนะพี่ชายเขาชื่อบอสเคยเรียนอยู่ที่บอสตันแล้วก็เคยตอนคนไทยเขาปาร์ตี้กันเนี่ยเราก็เจอกันพอผมกลับมาปุ๊บบุรินทร์สวนทางไปปั๊บเลยทันทีเลยแต่ตอนที่เราจะทำ Groove Rider กันเนี่ยก็ปรากฏว่ามีพี่อีกคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่เรียนอยู่ที่ Berklee College of Music ด้วยกันเนี่ยเขาทำโปรเจกต์แล้วก็ให้บุรินทร์ไปร้องในโปรเจกต์ของเขาก็เอาเพลงนั้นมาให้ผมฟังแล้วผมได้ฟังเสียงบุรินทร์แล้วผมรู้สึกว่าเสียงคนนี้มันไม่ใช่ธรรมดามันไม่ใช่เสียงที่แบบดาดเดือนเราได้ยินอยู่ทั่วไปอ่ะมันเป็นเสียงของคนที่มี identity แล้วมันเป็นเสียงของคนที่ฟังปุ๊บรู้เลยว่านี่คือบุรินทร์อ่ะมันเป็นคาแรคเตอร์ที่หาไม่ได้บนท้องถนนทั่วไปใช้คำนี้ก็แล้วกันพอกลับมาปุ๊บก็เลยรีบชวนบุรินทร์ว่าเรากำลังทำโปรเจกต์นี้อยู่เรามาทำด้วยกันเถอะพอครบ4คนปุ๊บมันก็กลายเป็น Groove Rider ทันทีแต่ก็ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับกว่าเราจะทำอัลบั้มแรกเสร็จอย่างที่บอกก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันใช้เวลาหมดแล้วก็ทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันถ้าเราจะไปเร่งมันก็ไม่ได้เราจะไปฝืนมันก็ไม่ได้เหมือนกับคอนเสิร์ตที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันต้องใช้เวลา17 ปีเราจะไปเร่งมันไม่ได้ว่า10 ปีแล้วกลับมามันไม่ได้อะพี่บุรินทร์ตอนนั้นเนี่ยตอนที่
มันถูกเริ่มต้นแล้วพี่ก็ชวนนะครับ ครับ พี่เรียนสายธุรกิจถูกไหม ใช่ครับ ทำไมถึงตกปากรับคำในการที่จะมาเป็นสมาชิกของ Good Flavor โดนอะไรที่มันโดนหรือมันชอบหรือมันลงตัว คือถึงผมจะเป็นนักเรียนสายธุรกิจทั้งตีทั้งโทใช่ไหมฮะแต่ผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมาก ครับ คือ passion ของผมคือการฟังเพลง ผมฟังได้ทุกแบบทุกแนว ผมชอบหมด ยกเว้นแนวที่มันหนูหูอะผมจะไม่ชอบแล้วคนชอบมาถามว่าชอบแนวไหน ชอบแนวเพราะชอบแนวเพราะจะฟังได้หมดทั้งแจ๊สทั้งโซลทั้งป๊อปทั้งแดนซ์อิเล็กทรอนิกส์ในช่วงนั้นขอให้มันฟังแล้วมันเพราะลื่นหู ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเรียนอยู่ที่บอสตันนั่นแหละแต่ก็สวนกันไปสวนกันมา แต่เป็นช่วงที่ผมได้ค้นพบความเป็นดนตรีโซลจริงๆคือบอกว่าเราเกิดมาในยุคที่มันเป็นเพลงดิสโก้มันกำลังดังใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเป็น DNA ที่ถูกซ่อนเอาไว้แล้วก็ถูกฝังเอาไว้ในชิปของเราในฮาร์ดไดรฟ์เราว่าเฮ้ยเราโตกันมาดนตรีอย่างเงี้ยแล้วเราฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฟังแล้วมีความสุขพอผมไปเรียนอังกฤษตอนนั้นผมก็ไปเจอกับพวกแอซิดแจ๊สเพลงพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่งก็เปิดโลกผมแต่พอผมย้ายมาอยู่อเมริกาเนี่ยมันเป็นคลังแสงของดนตรีแนวโซลเลยเพราะมันเป็นดนตรีที่คนอเมริกาเป็นคนคิดขึ้นมาใช่ไหมฮะผมมันก็เลยได้แตกแขนงออกไปเต็มไปหมดนอกจากโซลไปฟังไปดิสโก้ไปอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดไปฮิปฮอปเองด้วยก็ตามคือมันได้เปิดโลกของเราแล้วก็รู้สึกว่าโหสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราในช่วงนั้นแล้วปรากฏว่ามีคนจะมาชวนทำโปรเจกต์ที่มันเป็นดนตรีแบบเนี้ยซึ่งในตลาดเมืองไทยตอนนั้นมันไม่เคยมีมาก่อนเลยครับในตลาดโลกมันก็มีแต่มันก็มีไม่เยอะด้วยดนตรีที่จะทำดนตรีแนวที่มันจะเป็นดิสโก้ทั้งฟังก์รวมกันเนี่ยมันมีไม่เยอะแอซิดแจ๊สรวมกันด้วยครับผมเลยบอกว่าผมอยากทำนั่นคือความฝันว่าคนที่ชอบดนตรีสักคนหนึ่งอยู่ดีได้มาทำเป็นอาชีพอ่ะมันจะดีแค่ไหนหรือว่ามีเพลงของตัวเองตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าเป็นอาชีพด้วยคิดว่าเราจะมีเพลงของตัวเองสักเพลงหนึ่งอ่ะมันคงเท่ระเบิดเลยก็เลยเริ่มตกลงปลงใจตรงนั้นครับแล้วก็เลยมารวมกันเป็น Good Friday ใช่ครับแล้วพี่กั้งล่ะครับตอนนั้นพี่ก็เล่าให้ฟังเป็นนักดนตรีแจ๊สเล่นกลางคืนถูกไหมครับเล่นกลางคืนครับเล่นกลางคืนก่อนที่จะก็มาชวนนี่พี่ก็เล่นโรงแรมที่พักในเลิศยังใช้ชื่อเดิมอยู่ชื่อเดิมแล้วก็ดูสิธานีแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเลยไม่ช่วงก็ตะเวนเล่นกลางคืนนี่แหละตัวเล่นแจ๊สครับอิเมจิรี่ก็เคยเล่นอิเมจิรี่ทันนะทันครับแล้วพี่ก็ไปชวนยังไงในวันในตอนนั้นมีเพื่อนผมเล่นเบสที่เคยเล่นด้วยกันเล่นพวกแจ๊สด้วยกันชื่อรุทก็เรียนที่บอสตันเรียนที่เบิร์กลีย์กับก้อนครับก็เขาอยากได้มือกีตาร์อะไรเงี้ยก็มีเบสิกทางแจ๊สหน่อยรุทก็แนะนำก็มาชวนเราก็โอเคเลยแสดงว่าหมายถึงว่าพอเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังก็ตัดสินใจไม่ได้ยากไม่ยากแต่พี่มานี่คือพี่ก็ชวนปุ๊บก็มันเฮไหนเฮกันอยู่แล้วเพราะสนิทกันอยู่แล้วเพราะตอนนั้นก็ผมก็ทำเบื้องหลังให้กับพี่ก้อด้วยทำให้ POP ได้เจอกับพี่ก้อได้ทัวร์ด้วยกันผมตอนนั้นทัวร์โยคีกับ POP ก็ไปทัวร์คู่กันก็ได้เจอกันนะฮะแล้วก็พี่ก้อก็แบบเคยปากขึ้นมาว่าเนี่ยอยากทำโปรเจกต์ดิสโก้นะฟังอะไรเงี้ยครับผมก็โอ้ยพี่สนุกแน่เลยเอาเลยลุยพี่อะไรเงี้ยเจอร์นี่ของ Good Friday 8 ปีที่ทำงานร่วมกันมาผมอาจจะไม่ได้ลงไปดีเทลแต่ละเหตุการณ์แต่อยากรู้ในมุมมองของพี่ๆ4ท่านนะครับความสนุกหรือความทรงจำของพี่ๆเองก่อนนะมันสนุกยังไงมันประทับใจอะไรกับการเป็น Good Friday เอาพี่บุกก่อนก็ได้คือสำหรับอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าสำหรับคนที่มันจะชอบดนตรีเป็นแพชชั่นของตัวเองอะสิ่งที่มันขาดในชีวิตไม่ได้มันคือดนตรีตื่นมาต้องเปิดเพลงฟังก่อนนอนต้องฟังเพลงระหว่างทางฟังเพลงทั้งวันมันไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่จะทำเป็นอาชีพผมมาได้เป็นอาชีพเมื่อเราที่เพลงเราขึ้นติดอันดับ1ในชาร์ต4 อาทิตย์ติดในแฟชั่นเรดิโอหลังจากนั้นได้ทำอัลบั้มมันเริ่มเป็นอาชีพแล้วเราเริ่มออกไปโชว์เริ่มไปทัวร์แล้วมันจะไปเจอกับลองนึกดูว่าคนที่มันมีผลงานของตัวเองแล้วไปทำเพลงที่ไปร้องเพลงที่ไหนไปแสดงที่ไหนมันเริ่มมีกลุ่มคนที่ชอบแบบเดียวกันเข้ามาเจอกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมานั่งคุยกันเรื่องภาษาดนตรีมีเพื่อนพักพวกเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆแล้วมานั่งคุยแต่แบบเนี้ยโหมันไม่มีคอมมูนิตี้ไหนที่มันจะมีความสุขเท่ากับการได้ทำเป็นอาชีพแล้วมีคนที่รักเราแล้วก็ฐานลูกค้าเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแฟนเพลงเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตลอดระยะทางเกือบ10 ปีที่อยู่ด้วยกัน
มันคือความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้ ต่อให้มีเงินเป็นแสนล้านผมว่าให้มาแลกกับความสุขตรงนี้ผมขอไม่แลกใช่พี่ก้อล่ะครับจริงๆก็อย่างที่บอกครับว่าการที่เรา4คนเนี่ยได้เล่นดนตรีด้วยกันอยู่บนเวทีพร้อมกันมันเป็นแมจิกโมเมนต์ของมันแบบนั้นนะแต่อย่างที่บอกเขาเหมือนกันว่ากว่าเราจะได้แมจิกโมเมนต์ตรงนั้นมาเนี่ยเราก็แลกด้วยหยาดเหงื่อและใช้เวลากับมันเยอะพอสมควรนะจริงๆภาพหนึ่งที่เข้ามาในหัวผมตอนนี้คือผมจำได้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยคือไม่ใช่ว่า Groove Rider ออกมาปุ๊บจะประสบความสำเร็จเลยนะไม่ใช่นะเราใช้เวลานานพอสมควรนะกว่าที่มันจะค่อยๆดังขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นจนไปถึงจุดที่มันประสบความสำเร็จในเลเวลที่สูงที่สุดของมันนะแต่ในระหว่างทางเนี่ยภาพหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในหัวผมตอนนี้คือมีอยู่วันหนึ่งที่ผมชวนทุกๆคนเลยนะไม่ใช่แค่เรา4คนแต่นักดนตรีของเราที่เล่นด้วยกันในวงด้วยไปที่บ้านผมไปที่ห้องนอนผมเลยไม่รู้คนอื่นจำได้เปล่านะแล้วผมเปิดวิดีโอ Kool and the Gang ให้ทุกคนดูเปิด Earth Wind and Fire โชว์ไลฟ์ของ Earth Wind and Fire ให้ทุกคนดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราต้องทำโชว์เราให้เป็นแบบนี้ให้ได้จริงๆคนแรกที่เก็ตก็คือบุรินทร์เพราะบุรินทร์เป็นฟรอนต์แมนนะแล้วก็เข้าใจว่าเราจะทำยังไงให้ตอนนั้นโชว์เราก็ยังแบบก็ใช้ได้อะแต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่เราเริ่มต้น develop โชว์ของเราทุกๆ3เดือนเราจะต้องพัฒนาโชว์เราให้ดีเหมือน refresh ตลอดเวลาใช่แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันยากมากมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าวงเราใหญ่เรามีเครื่องเป่าเรามี percussion มากที่สุดของวง Groove Rider เราเคยมีสมาชิกบนเวทีอยู่13 14คนน่ะเยอะมากเป็นวงที่ใหญ่ไม่ได้แพ้วงลูกทุ่งเลยฮะแสดงว่าในมุมมองของพี่ก้อเองเนี่ยก็คือความรู้สึกมันคือการที่เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะได้ลุยไปด้วยกันใช่มันต้องอาศัยคอมมิตเมนต์พอสมควรของทุกๆคนนะครับไม่ใช่ว่าคนนึงเอาด้วยอีกคนนึงไม่เอาอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คือทั้ง4คนต้องร่วมหัวจมท้ายกันอ่ะไปให้ถึงจุดที่เราคิดว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วจุดที่เราต้องการจะไปให้ถึงเพราะฉะนั้นนั่นถึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันพิเศษสำหรับพวกเรา4คนคือในช่วง8ปีถึงแม้มันจะเป็นเวลาที่ไม่นานแต่ว่าเราใส่ชีวิตของเราไปใช้ชีวิตด้วยกันเราทำงานมาด้วยกันจนจากศูนย์ไปจนถึงจุดที่สูงที่สุดเนี่ยมันเป็นผลงานของคน4คนที่คอมมิตร่วมกันว่าเราจะทำตรงนี้ให้สำเร็จให้ได้ Groove Rider ใช้เวลาอยู่สักกี่ปีหรือกี่เดือนครับในช่วงแรกเลยที่จะทำที่แบบเพลงมันถึงไต่ขึ้นไปคนเริ่มรู้จักอะไรอย่างเงี้ยอัลบั้มแรกนี่ก็แต่อัลบั้มแรกก็ทำงานเลยป่ะพี่ก็ทำงานในระดับหนึ่งใช้คำนี้ดีกว่าจริงๆแล้วเพลงแรกที่เราปล่อยนี่คือเพลงฮอร์โมนนะแล้วปล่อยปุ๊บเนี่ยมันดันไปขึ้นอันดับ1ทันทีที่แฟตRadio ใช่ไหมครับตอนนั้นแต่แฟตเรดิโออย่างที่หลายๆคนอาจจะทราบว่ามันก็เป็นแบบอินดี้อ่ะดังเหมือนกันแต่ดังแบบอินดี้มันไม่ได้เป็นแบบเป็นแดกแนวมันไม่ได้เป็นแบบแมสอ่ะเราขึ้นอันดับ1ประมาณ3สัปดาห์หรือ4สัปดาห์ผมจำไม่ค่อยได้นะแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะเดินก้าวต่อไปทีละก้าวอย่างเพลงหยุดเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้จักเพลงหยุดในวันนี้ใช่ไหมไม่มีใครผมว่าไม่มีใครในประเทศไทยไม่รู้จักเพลงนี้ใช่แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าเพลงนี้มันใช้เวลานะไม่ใช่ว่าปล่อยปุ๊บดังเลยเพลงนี้มันอยู่ใน Discovery 2ถูกต้องมันมายังไงแล้วมันใช้เวลายังไงครับอยากฟังจังมันไม่เคยถูกปล่อยเป็นซิงเกิลแล้วถ้าไปหาใน YouTube เนี่ยไม่มีมิวสิกวิดีโอนะครับเราไม่เคยทำมิวสิกวิดีโอเพลงหยุดเหรอไม่มีฮะไม่เคยจริงปะไม่มีแผ่นตัดเลยไม่มีแผ่นตัดเพลงหยุดนะไม่เคยปล่อยเป็นซิงเกิลเพลงโคตรดังครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราออก Discovery 2เนี่ยครับมันเป็นตอนที่เปลี่ยนเขาเรียกเป็นมุกเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงนึกออกมั้ยมันยุคนั้นอ่ะครบล้านตลับเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงหน่อยแล้วจริงๆซิงเกิลแรกที่เราปล่อยไปเนี่ยสำหรับเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงคือเพลงฉันไม่ได้คิดแบบนั้นกับเพลงเมาไม่ขับนะฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเนี่ยเป็นเพลงที่พี่บอยโกศิยพงษ์เนี่ยมาแต่งให้ทั้งเนื้อร้องและทำนองเลยครับตามปกติเนี่ยถ้าดูเครดิตใน Groove Rider เนี่ยจะเป็นผมแต่งทำนองและส่วนมากก็จะเป็นพี่บอยแต่งเนื้อพี่บอยไตรมาช่วยแต่งเนื้อพี่คงเดชสีเต่าเธอมาช่วยแต่งเนื้ออะไรเงี้ยแต่เพลงนั้นเป็นเพลง
แรกๆเลยมั้งที่ผมไม่ได้แต่งเลยพี่บอยโกศิยพงศ์เป็นคนแต่ง อืม แล้วเราก็ทุกคนในค่ายก็โดนทั้งพี่สุกี้ที่เป็นคนดำริขึ้นมาเนี่ยว่า ต้องให้บอยโกศิยพงศ์แต่งเท่านั้น อืม ถึงจะดัง เพราะว่าเพลงพี่บอยแต่งมันดังทุกเพลง ถูกต้อง อ่า ใช่ถูกต้องก็เลยเป็นที่มาของการปล่อยซิงเกิลนั้นออกไป ครับ ปรากฏว่าถามว่ามันดังไหมมันก็อยู่กลางๆทรง อ่า ๆไม่ได้ไม่ดังนะ แต่ ครับ มันไม่ได้ดังไปจนถึงที่สุดอ่ะ ครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นก็คือ ทุกคลื่นดีวีดีทุกคลื่นดีเจทุกคลื่นเนี่ยโทรกลับมาที่เบเกอรี่บอกว่าขอเปิดเพลงหยุดได้ไหม ทั้งที่เราไม่ได้ส่งอะไร ทั้ง ไป ที่ เล เราไม่ ย ได้ส่ง ไม่มี อะไรไป เขาฟังจากอัลบั้มกันเอง ใช่ฮะ อ่า ทางเราบอกว่าไม่ได้ อ้าว เพราะว่านั่นไม่ใช่ ทางค่ายทางค่าย ทางค่าย เออ เบเกอรี่บอกว่าไม่ได้ เพราะนั่นไม่ใช่แผนการโปรโมทของเรา เออ อ๋อ แผนการโปรโมทของเราคือเราต้องการให้เพลงฉันไม่ได้คิดแบบนั้นดัง แต่มันไปถึงได้ถึงจุดหนึ่งมันก็ไปต่อไม่ได้แล้ว อ๋อคือสมัยก่อนคือถ้าเกิดจะเปิดเพลงอื่นที่นอกเหนือจากเพลงโปรโมทเนี่ย ครับ ต้องโทรกลับมาถามค่ายก่อน คือประมาณนั้น มัน น่ะ มัน คือมัน เป็ ไม่ น ได้ แผ แบ น บ การตลาดแผนการโปรโมท ใช่ฮะ แล้วสุดท้ายเพลงหยุดได้เปิดไหมครับ ได้เปิดครับก็หลังจากผ่านไป3 เดือน 6 เดือนเนี่ยทางเบเกอรี่ก็ไฟเขียวแล้วว่าค่ายไหนจะคลื่นไหน จะเปิดเพลงอะไรก็ตามสบายแล้วปรากฏว่าทุกคลื่นพร้อมใจกันเปิดเพลงหยุดหมดเลย แล้วคนก็โทรมาขอเพลงหยุด ใช่ สมัยก่อนต้องโทรไปขอเพลงกันในคลื่นวิทยุ ใช่ ใช่ไหมฮะ ใช่แล้วก็เพลงหยุดเป็นเพลงที่ถูกขอ อันดับ ครับ หนึ่ง แล้วก็เวลาที่เราไปเล่นในผับก็จะมีวง house เรียกเป็น house band เนี่ยทุก house band ต้องเล่นเพลงหยุดหมดเลย สมมติก่อนเราจะเล่นเนี่ยมีประมาณ 2-3 house band ครับ ใช่ไหมฮะ ทุกวงเล่นเพลงหยุดหมดเลย ซึ่งหมายถึงว่าความจริงแล้วคือ เพลงหยุดไม่ได้เป็นเพลงที่ค่ายเนี่ยพุชที่จะโปรโมท ใช่ครับ มันคือออร์แกนิก มันคือออร์แกนิกแบบโคตรออร์แกนิกใช้คำนี้ก็แล้วกัน มันเป็นปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ แล้วเพลงมันก็ขึ้นชาร์ตด้วยใช่ไหมฮะ ไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นด้วย ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ ไม่ได้ขึ้นชาร์ต ใช้ ด้ เว วย ลาสักพัก คือมันไม่ได้โดนโปรโมทแต่ มั มัน น เคยขึ้นอันดับ1ไหม ไม่เคยบ้าง เพลงหยุด ฮะ เดี๋ยวผมเป็น ผมว่าไม่ ดีเจคิดก่อน เคยไหมฮะ เคยหยุดน่าจะเคยแต่ช่วงหลังๆแล้วป่ะ มัน ไม่รู้ว่า ใช้เวลา คือ แต่มันใช้เวลาใช่ไหมพี่ว่า ผมมองว่ามันเป็นเพลงที่อาจจะไม่เคยขึ้นอันดับหนึ่งแต่มันอยู่ในชาร์ตนานที่สุด มัน อยู่ในชาร์ต มันอยู่ใน แบบ2 ปี อยู่ในท็อป 10 อยู่ในท็อป 20 ใช่ฮะ เอางี้ดีกว่ากว่าที่เพลงหยุดมันจะดังเนี่ยมันหลังจากที่มันปล่อยมาแล้วเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีนะกว่ามันจะดัง ตอนที่เพลงตอนที่อัลบั้ม ใช่ ออกมาแล้วก็คือกว่าจะดังนะครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นการบอกต่อ มันเป็นการขอเพลง แล้วก็คนนี้ขอเพลงในวิทยุเปิดออกมาปุ๊บ คนก็ได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆ ผมไปเล่นพวกกู๊ดไรเดอร์เราไปเล่นที่ไหนก็ตาม เราก็เริ่มรู้สึกได้ว่าทำไมเราเล่นเพลงอยู่แล้วคนมันรีแอคกลับมาแบบมันมากเลยจนสุดท้ายเราต้องเลือกเพลงหยุดเป็นเพลงสุดท้าย เมื่อก่อนอาจจะเป็นเพลงอื่นนะเป็นเพลงสุดท้ายในโชว์เราตอนหลังๆต้องหยุดเท่านั้นเพราะว่าหลังจากหยุดเล่นอะไรต่อไม่ได้เลย เสียงจะดังที่สุด มันกลายเป็นฟินาเล่โชว์ไปแล้ว ใช่ครับ ฟินาเล่ซองไป ถึงวันนี้เองก็ตาม ผมไปเล่นที่ไหนเองเนี่ย ผมก็ต้องเล่นเพลงหยุดเพลงสุดท้าย มันจะไม่สามารถหาเพลงไหนมาเล่นต่อได้ เพื่อให้มันได้พลังเท่านั้นนะ แต่ผมจำได้นะว่าหยุดอะที่มันพีคมากๆที่มันกลายเป็นไวรัลหลังจากที่เพลงมันมาแล้วที่มันเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งอะมันคือตอนที่หนังปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นใช่ไหมครับที่เอาไปอยู่ในซีนของพี่เต๋อ ใช่ครับ ใช่ไหมแล้วก็ในหนังดันมีท่าเต้น แล้วมันเลยทำให้ท่าเต้นในหนัง กลายมาเป็นท่าเต้นของเพลงหยุด ใช่ จนถึงวันนี้ด้วยซ้ำไป ใช่ครับ ที่แบบว่าพอถึงที่ว่าหยุดปึ้งหยุดเลย หมดเลย ทุกอย่างถูก ใช่ ฟรีซ ครับ หมดเลยแต่ที่มามันคือมันไม่ได้เป็นเพลงโปรโมทใดๆเลย ไม่มีอ่ะ เพลงหยุดใครเป็นคนแต่งครับพี่ครับ ผมเนี่ยครับแล้วก็พี่บอยโกศิยพงศ์ช่วยแต่งเนื้อร้องแล้วก็ใส่เมโลดี้ท่อนฮุกเข้าไป มีอีกหลายเพลงเลยนะของ Ghost Rider ที่แบบสนุกมากตอนนั้นผมจำได้ช่วงนั้นผมเป็นนักจัดรายการวิทยุ ผมจะแบบเฮ้ยเชี่ยมีพระพยอมมาว่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่เพลงหยุดเนี่ยเอาจริงๆนะคือเพลงหยุดตอนที่ผมแต่งผมก็รู้สึกได้แล้วว่าเพลงนี้มันพิเศษไม่เหมือนเพลงทั่วไป แล้วทำไมพี่ไม่เถียงพี่สุกี้ฮะ มันเถียงไม่ได้ คือเพลงหยุดเนี่ยมันลอยเข้ามาในหัวผมเองนะเหมือนกับผมไม่ได้เป็นคนแต่งอะมันลอยเข้ามาเองแล้วพอเราทำเพลงหยุดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็บอกทุกคนว่าผมชอบเพลงนี้ที่สุดของ Groove Rider เนี่ย ครับ บุรีก็จะ
ประกาศทุกครั้งในโชว์ว่าเพลงต่อไปนี่เป็นเพลงที่ผมชอบมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ก่อนมันไม่ได้เป็นเพลงสุดท้ายที่บุรินทร์ว่ามันเป็นเพลงที่อยู่กลางๆอ่ะแต่ตอนหลังเนี่ยมันต้องกลายเป็นเพลงสุดท้ายแล้วเพราะเหมือนที่พี่บุรินทร์บอกว่าถ้าหยุดมันมาปุ๊บมันคอนโทรลอะไรไม่ได้แล้ว ใช่ฮะมันต้องจะเล่นอะไรต่อก็ลำบากแล้วมันต้องจบโชว์เลยฮะแต่Groove Riderใน2อัลบั้มครึ่งที่ทำงานมาอย่างที่ผมขออนุญาตนิดนึงเพราะว่ามันจะมีหลายเพลงที่พวกพี่แบบเหมือนครีเอทเอาเสียงคนนั้นเอาศิลปินคนนี้มาฟีเจอริ่งโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคอนเซปต์หรือไอเดียหรือแนวคิดแบบไหนครับที่แบบเฮ้ยเพลงนี้พระพยอมมาเว้ยเฮ้ยเพลงนี้พี่ตู้มาว่ะคือคาดเดาอะไรลำบากมากสำหรับ Groove Rider อะไรอย่างเงี้ยใช่คือผมว่าความเซอร์ไพรส์เหล่านี้มันเป็นความสนุกของ DNA วงเราอะว่าผมว่าจริงๆบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบเรื่องคอนเซปต์อัลบั้มการที่คอนเซปต์อัลบั้มเรามีอินเทอร์ลูดเสียงจรวดเข้ามาเสียงรถไฟเข้ามาเสียงรถยนต์เสียงก็เปิดไฟแช็คใช่ไหมฮะเสียงคอปเตอร์บินเข้ามาผมมองว่าอัลบั้มหนึ่งมันต้องเหมือนหนังเรื่องหนึ่งอ่ะคือการฟังเพลงจะมีอัลบั้มสักกี่อัลบั้มที่มันจะเป็นคอนเซปต์อัลบั้มแบบนี้ซึ่งมันจะมีอยู่ไม่กี่อัลบั้มที่ผมชอบมากๆแล้วก็บอกว่าถ้าเราทำงานของตัวเองเราอยากจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาประจวบเหมาะกับการที่ว่าไอเดียผมว่าไม่แน่ใจว่าเรื่องพระพยอมเนี่ยใครเป็นคนคิดเมาไม่ขับผมจำเพลงนี้ได้จริงๆสิ่งหนึ่งอาจจะต้องให้เครดิตพี่บอยกฤษยพงศ์ด้วยคือสิ่งหนึ่งที่เรากับพี่บอยชอบเหมือนกันคือความเสื่อมเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าความเสื่อมผมก็เลยจะบอกว่าไอ้คำว่า meaning ความเสื่อมผมพูดไปได้คือสิ่งเหล่านี้แหละมันคือความซนแบบความซนใช่คือถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นมันคือเอาด้วยความเคารพนะครับพี่ไม่ได้ว่านะแต่แบบมันคือความเกรียนบางอย่างอ่ะเกรียนดนตรีอ่ะถูกต้องมันคือความเกรียนอะไรบางอย่างที่เราก็ชอบแบบนี้แล้วพี่บอยก็ชอบแล้วเวลามาเจอกันแล้วมาคุยกันว่าไอ้เพลงนี้จะทำอะไรดีเนี่ยไอเดียพวกนี้มักจะเกิดขึ้นมาเสมอแล้วเราก็จะแบบเอาลุยอย่างเมาไม่ขับไปนิมนต์พระพยอมท่านมาอัดเสียงจริงเหรอใช่จริงครับไปที่วัดสระแก้วใช่ไหมฮะวัดสวนแก้ววัดสวนแก้ววัดสวนแก้วก็ไปกราบท่านแล้วก็บอกว่าเราอยากจะเชิญคำสอนของท่านเนี่ยท่านจะสอนเสมอเลยว่ากินเหล้าเนี่ยมันไม่แมนนะกินเหล้าแล้วเวลาชวนเพื่อนชวนกินเหล้าเนี่ยเฮ้ยไม่แมนเหรอวะไม่แมนแต่ก่อนนะไม่แมนเหรอแต่แมนเนี่ยมี2อย่างแมนโง่กับแมนฉลาดนี่คือคำสอนของพระพยอมก็ไอสิ่งนี้มาเป็นคอนเซปต์แล้วก็พอดีตอนนั้นเนี่ยท่านก็โปรโมทน้ำลูกยอของท่านอยู่ซึ่งเราก็ชอบก็ตลกดีอ่ะแทนที่จะดื่มเหล้าให้ดื่มน้ำลูกยอดีกว่าอะไรเงี้ยตลกดีนะแต่ก็ดีเป็นคำสอนคือแต่ความตั้งใจของเราไม่ได้ไปล้อเลียนความตั้งใจของเราคือเรามองว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเข้ามาอยู่ในเพลงแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงของโปรเจกต์เมาไม่ขับมูลนิธิเมาไม่ขับในตอนนั้นด้วยใช่ไหมฮะคือ intention ของเราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนเมาอ่ะแต่เราอยากจะถ่ายทอดว่าคนเมาอ่ะไม่ควรขับรถเพราะมันอันตรายให้เรามาสอนเองมันคงไม่มีใครเชื่อเราก็ต้องให้พระมาสอนใช่ฮะก็เลยกลายเป็น Groove Rider featuring พระพยอมโคตรเท่เลยอยู่ในเพลงมันเท่มากนะการมีพระมา featuring ในเพลงครับแล้วอย่างเพลงช้าของ Groove Rider หลายๆเพลงก็จะได้ฟังในคอนเสิร์ตได้ฟังทุกเพลงครับทุกเพลงนะครับอย่างเพลงช้าเพลงแรกที่แบบทำงานเลยอัลบั้มแรกมันคือเพลงอะไรรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปเพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันพิเศษยังไงมันมาจริงๆเพลงมันจะมี2เพลงนะคือรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปกับเพลงแค่เธอก็พอที่เราปล่อยเป็นซิงเกิลรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยอันนี้ต้องให้เครดิตของกับพี่บอยไตรภูมิรัตน์นะครับซึ่งรักที่ผ่านพ้นไปนี่พี่บอยไตรเป็นคนแต่งทั้งเนื้อร้องและทำนองเลยตอนนั้นเนี่ยเราขาดเพลงอยู่เพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายอ่ะในอัลบั้มที่เราบอกว่าเฮ้ยเรายังไม่มีเพลงช้าเลยครับพี่บอยไตรเนี่ยผมกับพี่บอยไตรเนี่ยเราค่อนข้างสนิทกันเราเป็นเรียกว่าเป็น songwriting partner กันส่วนมากผมจะเป็นคนแต่งทำนองแล้วพี่บอยจะแต่งเนื้อร้องนะครับหลายๆในหลายๆโปรเจกต์เลยแต่ว่ามีอยู่เนี่ยผมก็โทรไปหาพี่บอยไตรเหมือนกันว่าเฮ้ยเนี่ยมัน Groove Rider มันขาดเพลงหนึ่งพี่บอยไตรบอกส่งเพลงนึงมาให้บอกเนี่ยมีเพลงนี้แต่งเอาไว้อยากสนใจอยากจะไปเป็นเพลง Groove Rider ไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำได้นะเพลงที่พี่บอยไตรส่งมาเนี่ยเดโมเนี่ยมันเป็นเพลงโคตรญี่ปุ่นเลยเป็นแบบทาเคชิอ่ะเพลงแบบแนวทาเคชิมากๆเลยซึ่งทางแกชอบอยู่แล้วใช่ตอนแรกเราฟังแล้วก็แบบโอ้โหมันเพราะนะแต่มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราทำมันเป็นคนละแนวทางกับ Groove Rider เลยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรว่าทำยังไงที่เราจะทำเพลงนี้ออกมาให้ออกมาเป็นแบบ Groove Rider ที่เราจะเป็นเนี่ย
ครับ นะฮะ อ่าฮะ ก็ใช้เวลาพอสมควรในการเรียบเรียงเพลงใหม่เอามานั่งบิดมานั่งทำอะไรกันมานั่งเรียบเรียงกันอะไรต่างๆจนสุดท้ายก็ออกมาเป็นเพลงรักที่ผ่านไปใช่ซึ่งถ้าใครเป็นนักดนตรีเนี่ยจะรู้ว่าเพลงรักที่ผ่านไปเนี่ยมันมีท่อนโซโล่ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาซึ่งเป็นท่อนโซโล่เนี่ยเป็นท่อนที่ผมแต่งขึ้นมาเพิ่มเข้ามาโดยที่จริงๆแล้วก็คิดถึงก้างเหมือนกันเพราะว่าก้างเนี่ยเป็นนักดนตรีแนวแจ๊สนะและสิ่งหนึ่งที่อันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะเห็นรายการนี้เป็นรายการดนตรีเลยขออนุญาตพูดเรื่องดนตรีขึ้นมาใส่เข้ามานิดนึงนะคือถ้าใครศึกษาแจ๊สเนี่ยจะรู้จักจอห์นโคเทรนนะครับจอห์นโคเทรนเนี่ยมีเพลงที่ดังมากๆเพลงนึงคือ Giant Step Giant Step เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Coltrane Matrix Coltrane Matrix ก็คือเป็นวิธีการแต่ง chord progression ในแบบจอห์นโคเทรนเนี่ยซึ่งผมเนี่ยเอาสิ่งนั้นเนี่ย Coltrane Matrix เนี่ยมาใช้กับเพลงรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปเป็นกลายเป็น Groove Riders Matrix ไปตอนท่อนโซโล่ครับนะครับจริงๆโซโล่ไม่ได้เลยคำถามคือ แมทริกเกินคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นจำได้ใช่ไหมครับพี่ครับต่อไปต้องโซโล่อย่างนี้แล้วไม่แต่ดนตรีมันก็จะมีการดีไซน์อะไรแบบนี้อยู่ใช่ครับมันก็จะมี element อย่างที่บุรินทร์พูดตั้งแต่แรกเนี่ยว่าคือ Groove Rider ไม่ใช่ดิสโก้ฟังเฉยๆเป็นดิสโก้โซลฟังแจ๊สอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาผสมกันเข้ามาจนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าดนตรีแนว Groove Rider เนี่ยในอัลบั้ม The Riff มันก็จะมีเพลงแบบที่แบบทุกคนผมเชื่อว่าแบบอย่างเธอทั้งนั้นครับรักไม่ได้รักไม่ได้นี่เกลียนมากเลยยังไงฮะยังไงครับพี่การนี่เอ่ยขึ้นมาต้องเล่าแล้วดู MV เขาเหรอเพลงนี้ดูไม่แต่อยากให้เล่าที่มานิดนึงได้ไหมครับมันทำไมถึงออกมาเป็นแบบนั้นเล่าหน่อยเอาพี่บุคือจริงๆเป็นไอเดียของผมเองเพลงรักไม่ได้เป็นเพลงเดียวที่มี MV 2 ตัว2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกคือเวอร์ชันที่ผมแสดงกับเจี๊ยบโสภินภานะครับบันไดเลื่อนตรงนั้นก็สวยงามไปเวอร์ชันที่2เป็นเวอร์ชันที่ผมต้องเป็นความฝันของผมคือสมัยนั้นน่ะตอนที่ผมโตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเลเซอร์ดิสใช่ไหมเลเซอร์ดิสคือแล้วมันจะมีแผ่นคาราโอเกะเพลงไทยอ่ะที่ชอบไปถ่ายตามเมืองคานส์ถ่ายตามยุโรปหรือประเทศต่างๆในนั้นน่ะแล้วก็จะมีนางแบบสวยนางเอกสวยๆไปเดินไปเดินมาแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือความฝันของผมว่าผมอยากทำอะไรที่มันเสื่อมแบบนี้คือเขาอาจจะไม่เสื่อมนะแต่ผมอยากจะเอาเพลงของเราเนี่ยมาทำให้มันกลายเป็นคาราโอเกะแบบนี้เราก็เลยไปด้วยงบที่เราจำกัดเราก็ไปทำที่หัวหินแทนนะไม่ได้ไปทำที่เมืองคานไปที่หัวหินแทนแล้วก็เอานางแบบคนหนึ่งใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ไปเดินทำท่าแบบสู้คลื่นอยู่อะไรพวกนี้สู้คลื่นโต้คลื่นเราจ้างคนทำ MV ที่เป็นคนทำใช่เราจ้างคนแบบนั้นเลยคนใช่ฮะคือหมายถึงว่าจ้างคนที่เขาทำ MV คาราโอเกะประเภทนั้นใช่มาทำ MV ให้เราเลยโคตรเสื่อมเลยเราต้องการนี่ฮะนี่คือนี่น่ะGroove Rider Matrix แล้วก็ไอ้ภาพเหล่านั้นเสร็จก็มันก็ถูกยิงออกมาเป็นเล่าขมวดจบมาว่าคือเป็นคน2คนที่ไปคาราโอเกะอยู่ในร้านคาราโอเกะแล้วเป็นคนที่ใส่เสื้อกล้ามแล้วขนตะกะแล้แลบๆให้ได้ความ Matrix เป็นป๋าอยู่ป๋าร้องเพลงอยู่ในคาราโอเกะ2 คนแสดงว่าจริงๆแล้วคือในทุกๆเพลงเนี่ยมันไม่ได้ถูกคิดแค่จะทำเพลงขึ้นมานะเหมือนพี่ๆก็จะใส่ความเสื่อมกันเข้าไปในเพลงหลายๆอย่างใช่ครับเพราะว่าผมว่าความสนุกของ Groove Rider คือมันสามารถสนุกเข้าไปในเพลงเศร้าก็ได้ใช่ครับคือจริงๆมันมีหลายมิตินะพูดตรงๆอย่างเพลงรักไม่ได้เนี่ยคือที่มาที่ไปของเพลงรักไม่ได้คือผมเป็นคนแต่งทำนองครับรักไม่ได้นี่แต่งมาด้วยความเศร้าของชีวิตผมนะไม่ใช่แบบตลกเหมือนที่บุรินทร์เล่าแต่หมายถึงว่าที่มาของมันน่ะมันไม่ได้เป็นคือ real story ของพี่ก้อมันคือ real story ของชีวิตผมเลยครับที่ตอนนั้นที่ผมกำลังจะแต่งงานผมเป็นครอบครัวผมเป็นพุทธครอบครัวภรรยาผมเป็นคริสต์แล้วตอนนั้นผมเครียดเรื่องว่าความเชื่อที่มันไม่ตรงกันของเราเนี่ยมันจะทำให้เรารักกันได้เปล่าก็เลยแต่งมาเป็นเพลงนี้ออกมา
ซึ้งครับผมแล้วมุมมอง ไม่แล้วพอที่มาแล้วพอเทคเอาออกมาเป็น MV พอเทคเอาออกมาเป็นแบบนี้แต่อันเนี้ยMVเนี่ยผมเห็นด้วยนะผมก็พอผม เขาก็จริงเขาก็เป็นคนแบบเดียวกับผมตลกดีอ่ะผมเข้าใจละทำไมถึงเป็น4ท่านนี้เคมีมันได้เคมีมันได้แสดงว่าเหล่านี้overall ทั้งหมดเราจะได้เจอความสนุกแบบนี้ใช่ครับในคอนเสิร์ตของ Groove Rider ครั้งนี้จะมีทั้งซึ้งเศร้าสนุกมันโคตรฮะเซอร์ไพรส์สุดท้ายต้องมีความเสื่อมอยู่อลังการแต่ในทุกๆซีนจะมีความเสื่อมอยู่ในนั้นไม่ถึงกับทุกซีนแต่มันจะมีซีนนะมันต้องมีซีนนั้นฮะแล้วซีนนี้จะเป็นซีนที่ทุกคนจะชอบมากผมจัดการไว้เรียบร้อยแล้วแสดงว่าตอนนี้เนี่ยคือพี่ๆก็เตรียมตัวกันเต็มที่ครับ go to road to concert road to concert ใช่ครับฮะวันนี้ต้องบอกว่าเอาจริงๆนะคือพี่ๆเนี่ยให้เกียรติมากๆครับสำหรับขอบคุณเช่นกันครับสำหรับ Hit Story นะครับเพราะว่า Groove Rider ก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าเป็นวงในดวงใจของผมแล้วก็ในดวงใจของหลายๆคนอยู่แล้วล่ะแล้วก็วันที่เราได้รู้จักเพลงหยุดเพลงฮอร์โมนเมาไม่ขับหรือใดๆก็แล้วแต่เราก็เฮ้ยเป็นวงดนตรีที่แบบเมืองไทยมันต้องมีวงแบบนี้สักวงว่ะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงอันนี้ในฐานะคนฟังเพลงขอบคุณครับแล้วพอวันหนึ่งแบบเอ้าเชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะแยกวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันนี้มันผ่านมา17ปีอะครับแล้วพี่ๆเขาจะมาทำคอนเสิร์ตที่พี่ๆเขาอยากทำที่สุดผมว่าโคตรน่าดูเลยอะผมว่าใครที่แบบเป็นแฟนเพลงแนวนี้เป็นแฟนเพลงพี่บุ๊แฟนเพลงพี่ก้อแฟนเพลง Groove Rider ผมว่าต้องไปดูแล้วก็รวมไปถึงว่ามันไปเก็บความทรงจำร่วมกันใช่ครับมันเป็นอย่างที่บอกมันเป็นปรากฏการณ์และไม่ใช่ปรากฏการณ์มันจะเกิดขึ้นได้บ่อยๆด้วยผมอาจจะเป็นสุดท้ายให้ทั้งพี่มาศพี่กั้งพี่ก้อแล้วก็พี่บุชวนเพื่อนๆชาวซองโทเปียดีกว่าเอาพี่มาศก่อนพี่มาศชวนเพื่อนๆหน่อยดีกว่าครับก็อยากชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะใครที่เกิดมาโตมากับเพลงชาติแต่งงานเพลงรักซึ้งๆเพลงสนุกสนานก็12กรกฎาคม Groove Rider ครับผมต้องไปได้นะครับผมพี่กั้งครับก็ถึงวันนี้MV นั้นจะถูกเปิดไม่แน่นะครับไม่แน่เลยครับบัตรก็คงเหลือนิดหน่อยนะครับใครมีบัตรก็ไปเจอกันได้นะครับไปพบกับร่างทองชอบร่างทองGroove Riderพี่ก้อครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนเพลงทุกๆคนนะครับจริงๆอย่างที่ก้างว่าบัตรเหลือไม่เยอะแล้วล่ะเหลือแค่นิดเดียวไม่อยากให้พลาดจริงๆแล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดของพวกเราทั้ง4คนแล้วก็อยากจะชวนทุกๆคนให้มาเก็บความทรงจำวันนั้นไปด้วยกันนะครับ12กรกฎาคมที่ Impact เมืองทองธานีครับพี่บุครับไม่มาแล้วจะเสียใจครับผมมั่นใจเลยเพราะว่าไม่รู้จะได้ดูอีกเมื่อไหร่อันนี้ผมมั่นใจเลยแล้วก็มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เรา4คนจะร่วมกันทำกันมาในชีวิตเราเลยโปรดักชันที่ดีที่สุดวิชวลที่ดีที่สุดซาวด์ที่ดีที่สุดโชว์ที่ดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับปรากฏการณ์ Groove Riders นะครับ Ultra V Presents Groove Riders Return of the Groove Concert นะครับ12กรกฎาคมนี้ที่ Impact Arena จองบัตรที่10 Event ครับนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่มันแน่ๆนะครับไปทำตัวเป็นคนมีชีวิตติดกรุ๊ปกันต้องมาฮะแฟนตัวจริงทุกคนต้องมานะครับขอบพระคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับ